วัสดีครับพี่ตุ้ยติดมันและทีมงานช่องเล่าเรื่องผีผมชื่อโต๊ดนะครับเรื่องที่ส่งมาเล่านี้มันเกิดขึ้นตอนที่ผมยังเป็นเด็กซึ่งผมได้ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ที่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กยากจนแห่งหนึ่งครับอันที่จริงผมไม่ได้กำพร้าพ่อแม่แต่อย่างใดแต่เพราะตอนนั้นพ่อกับแม่ต้องไปรับจ้างทำงานที่ภาคใต้และด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่อยากให้ผมไปด้วยท่านจึงพาผมไปฝากไว้ที่สถานสงเคราะห์เด็กที่นั่นจึงถือว่าเป็นบ้านหลังที่2ของผมและเป็นที่ที่ผมผูกพันมาตั้งแต่เด็กเลยครับตอนอยู่ที่นั่นผมได้พบเจอกับเรื่องราวมากมายทั้งทุกข์และสุขแต่เรื่องที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและสยดสยองที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะพบเจอมาเลยต่างหากครับเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านเด็กยากจนแห่งนั้นมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางด้านหลังติดกับป่าเขามีอาคารไม้1หลังซึ่งเป็นโรงนอนของเด็กทั้งหมดที่มีเกือบ30คนมีตั้งแต่เด็กเล็กอายุ6 ขวบไปจนถึงเด็กที่โตที่สุดคืออายุ12 ปีเด็กส่วนมากที่มาอยู่นั้นเพราะพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วหรือไม่ก็เพราะทางบ้านมีฐานะยากจนซึ่งเราทั้งหมดถูกดูแลโดยแม่หน่อยกับลุงชัย2 สามีภรรยาที่เป็นเจ้าของสถานที่ครับทุกๆเช้าแม่หน่อยจะทำกับข้าวให้กินก่อนไปโรงเรียนซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดก็มาจากแปลงผักที่เราปลูกกันอยู่หลังโรงนอนนั่นเองหลังจากกินข้าวเสร็จพวกเด็กโตก็จะเดินนำหน้าเด็กเล็กไปโรงเรียนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ1 กิโลเมตรเราเดินกันเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบและขากลับจากโรงเรียนก็ทำอย่างนั้นเช่นกันเมื่อกลับมาถึงบ้านพักเด็กๆจะแยกย้ายกันไปทำเวรบางก็ไปรดน้ำผักบางคนไปกวาดใบไม้ที่ลานดินหน้าอาคารและบางส่วนก็ไปล้างห้องน้ำจนถึงเวลา6 โมงเย็นทุกคนจะมานั่งกินข้าวกันที่โรงครัวจากนั้นก็จะอยู่ดูทีวีต่อหรือแยกไปทำการบ้านแล้วแต่ใครแต่มันแล้วเราก็จะเข้านอนพร้อมกันอีกทีตอน3 ทุ่มเหตุการณ์เป็นปกติอยู่อย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมีเด็กคนหนึ่งจากต่างหมู่บ้านเข้ามาอยู่ใหม่มันชื่อไอ้ปองซึ่งเป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันตัวผอมผมเกรียนสีหน้าและแววตาดูอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาตอนที่ลุงชัยพามันมาแนะนำตัวที่โรงครัวนั้นเราได้รู้ว่าพ่อของมันต้องไปทำงานเพื่อหาเงินมาสร้างบ้านจึงพามันมาฝากไว้ที่บ้านเด็กยากจนก่อนไอ้ปองได้นอนเตียงข้างๆผมครับในคืนแรกนั้นผมเป็นฝ่ายกล่าวทักทายเพื่อผูกมิตรก่อนทว่ามันไม่ได้พูดอะไรกับผมดูเหมือนจะยิงเราเลยไม่ได้คุยอะไรกันต่อจนวันต่อๆมาที่ไปเรียนหรือทำเวรที่บ้านไอ้ปองก็ยังไม่ยอมคุยกับใครมันเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวตลอดจนไม่มีใครสนใจมันซ้ำร้ายไปกว่านั้นพวกเด็กโตที่หมั่นไส้มันก็พากันรุมแกล้งตักกับข้าวให้น้อยบ้างล่ะจัดเวรให้มันล้างห้องน้ำทั้งอาทิตย์บ้างล่ะหรือแอบเอาหมอนกับผ้าห่มของมันไปซ่อนซึ่งผมก็ไม่เห็นท่าทีว่าไอ้ปองจะเดือดร้อนอะไรเลยบางคืนมันก็นอนตัวสั่นทั้งคืนแบบนั้นเพราะไม่มีผ้าห่มแต่มันก็ไม่ได้ฟ้องแม่หน่อยหรือลุงชัยยังคงเก็บตัวอยู่คนเดียวอย่างนั้นจนมีอยู่เย็นวันหนึ่งที่ผมไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่หลังโรงนอนและติดกับป่าเขาผมได้ยินเสียงไอ้ปองคุยกับใครบางคนผมแปลกใจว่ามันคุยกับใครและตรงห้องน้ำห้องริมสุดนั่นเองที่ผมเดินไปดูก็พบว่ามันคุยอยู่คนเดียวขณะที่กำลังขัดห้องน้ำไปด้วยพอเห็นผมมันก็เงียบผมถามมันว่าคุยกับใครมันไม่ตอบและก้มหน้าขัดห้องน้ำต่อไปผมได้แต่เดินออกมาอย่างสงสัยปนแปลกใจแต่แล้วพอเดินออกมาไม่ไกลผมก็ได้ยินเสียงไอ้ปองสะอื้นร้องไห้อีกจึงรีบวิ่งกลับไปดูอีกครั้งก็พบว่าไอ้ปองกำลังก้มหน้าก้มตาขัดห้องน้ำพลางใช้หลังมือปาดน้ำตาไปด้วยร้องทำไมเ
เป็นอะไรเหรอมันไม่ตอบครับและร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกผมไม่รู้จะทำยังไงเลยวิ่งไปบอกแม่หน่อยไม่เกิน3 นาทีจากนั้นผมลากแขนแม่หน่อยมาที่ห้องน้ำพอดีกับที่ไอ้ปองเดินสวนออกมาจากห้องน้ำแต่หยุดร้องไห้ไปแล้วและมีสีหน้านิ่งเพื่อนบอกว่าร้องไห้เหรอปองเปล่านี่ครับแม่ไอ้ปองพูดออกมาหน้าตาเฉยและแม่หน่อยก็หันมามองผมเหมือนกับหาว่าผมโกหกซึ่งผมก็ยืนยันว่าเห็นไอ้ปองร้องไห้จริงๆทันใดนั้นไอ้ปองก็หัวเราะออกมาเบาๆ ใครจะร้องไห้กันไม่มีหรอกถึงมันจะพูดอย่างนั้นแต่มีอยู่แวบหนึ่งที่ผมเห็นความเศร้าจากแววตาของมันแต่พอเป็นอย่างนั้นแม่หน่อยจึงบอกให้เราแยกย้ายกันเพื่อไปเตรียมตัวกินข้าวเย็นได้แล้วในคืนเดียวกันนั้นผมก็ได้ถามไอ้ปองที่นอนอยู่ข้างเตียงครับถามจริงเหอะเอ็งคุยกับใครในห้องน้ำวะข้าได้ยินนะไอ้ปองเงียบไปสักพักแล้วก็พูดขึ้นทั้งที่สายตาของมันยังคงมองออกไปทางหน้าต่างโรงนอนคุยกับแม่น่ะแม่มาหาหรอเรื่องแค่นี้ทำไมต้องโกหกด้วยวะผมตอบออกไปอย่างเคืองๆเพราะที่ตอนนั้นมันไม่ยอมบอกแล้วอยู่ๆผมก็มองไปที่หน้าต่างเห็นเงาผู้หญิงแวบๆอยู่ตรงนั้นซึ่งก็ไม่แน่ใจว่านั่นคือแม่ของไอ้ปองหรือเปล่าแล้วไอ้ปองก็พูดขึ้นแม่มาหาแล้วข้าไปหาแม่ก่อนนะจากนั้นมันก็ลุกเดินออกจากโรงนอนไปน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันครับว่าทำไมแม่ของไอ้ปองถึงมาหาดึกๆดื่นๆแบบนี้แต่ผมไม่อยากคิดอะไรมากเอาผ้าห่มคลุมหัวและนอนหลับไปเลยช่วงดึกที่ผมสะดุ้งตื่นพอลืมตาขึ้นก็พบว่าเป็นไอ้พวกเด็กโต 2-3 คนกำลังยืนอยู่ที่ปลายเตียงของไอ้ปองคงกำลังวางแผนจะแกล้งไอ้ปองแน่ๆผมได้แต่นอนดูสถานการณ์อยู่นิ่งๆแล้วหนึ่งในพวกมันก็ค่อยๆดึงผ้าห่มออกจากตัวไอ้ปองช้าๆหวังจะนำไปซ่อนเหมือนวันก่อนและเมื่อผ้าห่มไหลลงเรื่อยๆก็เผยให้เห็นว่ามีเงาของใครบางคนที่เป็นผู้ใหญ่นอนอยู่ข้างๆไอ้ปองด้วยเฮ้ยใครวะเด็กโตคนหนึ่งพูดขึ้นในความมืดแม่หน่อยหรือเปล่าวะแล้วอีกคนก็ถามพลางก้มลงไปมองใกล้ๆเหม็นมากเลยวะมันพูดอีกแล้วอึดใจต่อมาก็ร้องขึ้นพร้อมกับผงะถอยออกจากนั้นก็วิ่งหนีเตลิดไปทันทีเฮ้ยผีหลอกไอ้2 คนที่เหลือยังลังเลเหมือนไม่อยากจะเชื่อแต่ไม่กี่วินาทีต่อมาก็วิ่งตามไปผมที่นอนดูอยู่บนเตียงก็เห็นว่ามีใครบางคนนอนอยู่กับไอ้ปองข้างฝั่งโน้นจริงๆทว่าทุกอย่างมันมืดไปหมดจึงมองไม่ค่อยออกว่าคนนั้นคือใครจนสักครู่อยู่ๆไอ้ปองก็ลุกขึ้นมานั่งพลางหันซ้ายหันขวาก่อนที่มันจะเจอผ้าห่มอยู่ปลายเตียงมันลากผ้าห่มขึ้นมาห่มแล้วนอนต่อซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยและคนที่นอนอยู่ข้างมันก็หายไปแล้ววันต่อมาผมได้ยินเสียงซุบซิบกันตั้งแต่เช้าทุกคนต่างพูดถึงเรื่องที่พวกเด็กโตเจอกันเมื่อคืนบางว่าเตียงของไอ้ปองมีผีสิงเด็กบางคนถึงขั้นจินตนาการไปว่าไอ้ปองเลี้ยงผีส่วนไอ้ปองมันไม่ยอมพูดอะไรสักอย่างจนเรื่องไปถึงหูแม่หน่อยกับลุงชัยซึ่งแน่นอนว่าผู้ใหญ่ย่อมไม่เชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้อยู่แล้วแถมพอรู้ว่ามีคนมาแกล้งไอ้ปองจึงทำโทษเด็กเกเรพวกนั้นด้วยการให้ล้างห้องน้ำทั้งอาทิตย์แทนไอ้ปองพวกมันจึงไม่พอใจไอ้ปองเป็นอย่างมากส่วนลุงชัยไม่เชิงว่าแกจะไม่เชื่อแต่แกได้พูดออกมาประโยคหนึ่งครับถ้าไม่อยากเจอดีก็อย่าไปแกล้งน้องมันอีกนะเด็กทุกคนเชื่อฟังแต่ไม่มีใครเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำพูดนั้นจนเวลาผ่านไปถึงช่วงกลางคืนหลังจากที่พวกเราปิดไฟนอนยังไม่ทันไรผมก็เห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่างโรงนอนอีกครั้ง
ลักษณะเหมือนแม่ไอ้ปองที่เจอเมื่อวันก่อนแกคงแอบมาหาไอ้ปองอีกแล้วและแกก็เดินผ่านหน้าต่างแต่ละบานไปเรื่อยๆพอสุดอาคารก็เดินย้อนกลับมาวนอยู่แบบนั้น2-3 รอบและตอนนั้นเองที่ไอ้ปองลุกขึ้นจากเตียงช้าๆเอ็งจะไปไหนวะผมถามมันเลยหยุดชะงักแต่สุดท้ายก็ไม่ตอบอะไรก่อนจะเดินออกไปจากโรงนอนอย่างเงียบๆแล้วถัดจากที่ไอ้ปองเดินออกไปได้ไม่นานผมก็เห็นเงาของพวกกลุ่มเด็กเกเร3 คนลุกเดินออกจากโรงนอนไปอย่างเงียบๆคงจะตามไปแกล้งไอ้ปองอย่างแน่นอนด้วยความเป็นห่วงไอ้ปองผมจึงรีบลุกตามออกไปด้วยคิดว่าถ้าพวกมันแกล้งไอ้ปองอีกคราวนี้ผมจะฟ้องแม่หน่อยแน่ๆพอแอบเดินตามออกจากโรงนอนไปก็เห็นด้านหลังไอ้ปองไวๆเดินเลี้ยวไปทางแปลงผักหลังโรงนอนไอ้พวกเด็กเกเรก็ย่องตามหลังมันไปด้วยคืนนั้นพระจันทร์เกือบเต็มดวงจึงพอจะมองเห็นสิ่งรอบๆตัวได้ผมหลบอยู่ข้างโรงนอนและในความมืดสลัวที่ห่างออกไปประมาณ20 เมตรนั้นผมเห็นเงาของไอ้ปองที่พอจะมองออกว่ากำลังยืนคุยอยู่กับแม่ของมันตรงแปลงผักผมแอบดูมันสักพักก็เห็นว่ามันชี้นิ้วไปทางต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ไกลซึ่งตรงนั้นมีพวกเด็กเกเร3 คนแอบกันอยู่แล้วแม่ของไอ้ปองก็เดินไปทางนั้นครับพวกเด็กเกเรทั้ง3 คนยืนรอแม่ไอ้ปองที่เดินเข้ามาหาอย่างไม่กลัวเกรงเพราะไม่ใช่แม่หน่อยหรือลุงชัยที่จะทำโทษพวกมันได้ทว่าไม่กี่อึดใจที่แม่ของไอ้ปองเดินเข้าไปหาพวกมันก็ร้องเอะอะอย่างขวัญเสียพากันวิ่งหน้าตั้งมาทางผมทันทีผมได้แต่ยืนงงว่าเกิดอะไรขึ้นจนเห็นแม่ไอ้ปองเดินตามมาอย่างไวในลักษณะแขนไม่แกว่งตัวแข็งทื่อดูพิลึกเหมือนกับว่าแกลอยมาเลยครับแล้วคนที่วิ่งนำหน้ามาเจอผมก่อนก็พูดขึ้นผีหลอกวิ่งสิวะแล้วพอมันวิ่งผ่านไปผมก็ยังยืนงงอยู่ว่าเรื่องอะไรกันแน่ต่อมาคนที่2ก็วิ่งผ่านไปโดยไม่หันมามองผมเลยส่วนคนที่3วิ่งมาชนกับผมเข้าอย่างจังจนเราล้มกลิ้งลงไปนอนกับพื้นขณะนั้นเองแม่ของไอ้ปองก็ตามเข้ามาใกล้ในระยะที่มองเห็นได้ถนัดทำเอาผมตกตะลึงอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่าตามเนื้อตัวของแกมีแต่รอยแผลไหม้เกรียมใบหน้าไหม้จนเละไปหมดลูกตาทั้ง2ปูดโปนดูน่าสยดสยองใครจะไปคิดกันล่ะครับว่าแม่ของไอ้ปองจะเป็นผีไปได้ผมรีบคลานถอยห่างออกไปเรื่อยๆขณะที่แกก็ลอยเข้ามาหาโชคดีของผมที่ไอ้คนที่มาชนดึงคอเสื้อให้ผมลุกขึ้นแล้วเราก็พากันวิ่งล้มลุกคลุกคลานหนีไปพอรู้ตัวอีกทีผมก็ไปโผล่อยู่บนเตียงนอนคลุมโปงเรียบร้อยเหงื่อแตกจนชุ่มไปทั้งตัวแล้วคืนนั้นผมก็ไม่กล้าโผล่หัวออกมาจากผ้าห่มอีกเลยครับเช้าวันต่อมาที่เด็กๆคนอื่นไปโรงเรียนกันหมดแล้วรวมถึงไอ้ปองด้วยแต่ยังเหลือพวกเราที่เจอผีหลอกเมื่อคืนพากันนอนจับไข้กันทุกคนลุงชัยที่เดินเข้ามาตามหาในโรงนอนพอเห็นพวกเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเราจึงเล่าเรื่องที่เจอมาให้แกฟังครับลุงชัยทำสีหน้าปลงๆแล้วก็พูดออกมาก็เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าไปแกล้งมันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงจะพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดก็แล้วกันจากนั้นเราทั้ง4 คนกับลุงชัยก็ขึ้นรถเพื่อไปที่วัดเมื่อพบกับหลวงพ่อท่านก็ถามว่าพวกเราไปเจออะไรกันมาลุงชัยจึงบอกท่านว่าเจอผีหลอกเพราะไปแกล้งไอ้ปองผมก็เลยบอกไปว่าผมไม่เกี่ยวแค่ซวยไปกับพวกมันเท่านั้นและหลวงพ่อก็ยิ้มให้อย่างเอ็นดูหลังจากพรมน้ำมนต์เสร็จแล้วท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนได้ไปสวดอภิธรรมศพที่หมู่บ้านข้างๆนี้ผู้ตายก็คือแม่ของไอ้ปองนั่นเองท่านบอกว่าไฟไหม้บ้านของไอ้ปองและแม่มันก็ถูกไฟคลอกตาย
ซึ่งวิญญาณของแกก็ยังวนเวียนอยู่กับไอ้ปองไม่ไปไหนทำให้พวกผมเจอดีนั่นแหละถึงตอนนี้ลุงชัยจึงเล่าเสริมว่าตั้งแต่วันที่ไอ้ปองมาอยู่ที่บ้านเด็กยากจนแกก็เห็นวิญญาณแม่ของไอ้ปองแวบๆเหมือนกันจึงได้เตือนเราว่าอย่าไปแกล้งไอ้ปองตั้งแต่นั้นมาไอ้พวกเด็กเกเรก็ไม่มีใครกล้าไปแกล้งไอ้ปองอีกเลยครับส่วนไอ้ปองบางครั้งผมก็ยังเห็นมันคุยอยู่คนเดียวแต่คงไม่ต้องสืบแล้วนะครับว่ามันคุยอยู่กับใครจนผ่านไปอีก1 เดือนผมก็ไม่เห็นมันคุยกับใครแล้วและพอไม่มีใครแกล้งมันก็มาเล่นกับพวกเรามากขึ้นจนในที่สุดก็กลายมาเป็นเพื่อนกันทั้งหมดจวบจนทุกวันนี้ต่างคนก็ต่างเติบโตมีครอบครัวกันไปหมดแล้วแต่เรื่องราวอันน่าสยดสยองนี้ผมยังจำได้ไม่เคยลืมเลยครับสวัสดีครับ